สวัสดีครับในตัวอย่างคลิปนี้ก็มาซ่อมเครื่องติ๊กกันนะครับเป็น iWell ติ๊ก200นะครับก็อาการนะครับอาการนะเจ้าของบอกว่าระบบติ๊กเนี่ยทำงานไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาลองทดสอบดูนะครับระบบติ๊กนะก็จะลักษณะนี้นะครับผมเปิดแล้วนะตอนนี้ระบบติ๊กเวลาเราสั่งงานนะครับสั่งงานด้านใต้นะในเครื่องนะครับก็จะมีการอาร์คนะครับมีการอาร์คนะลักษณะนี้นะครับอาร์คเหมือนทำงานได้นะประมาณนี้นะอันนี้ถ้าเราเห็นทั่วไปเครื่องนี้ก็จะบอกว่าระบบติ๊กทำงานได้นะครับแต่ว่าพอใช้ไปสักพักหนึ่งหรือว่ากดแล้วเนี่ยกลับเชื่อมไม่ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมไม่มีหัวเชื่อมติ๊กนะแต่ว่าผมจะใช้ไอ้เครื่องเชื่อมธรรมดานะครับก็จะคล้ายๆกันเราก็จะกดตรงนี้ค้างเอาไว้แล้วก็เชื่อมตรงนี้ก็จะแรงได้เหมือนกันนะครับโดยประมาณนี้นะผมเปิดแล้วนะคราวนี้เอาทูบนะครับเชื่อมตรงนี้นะลองดูนะครับกดติ๊กนะ3 2 1นี่ครับสังเกตที่ปลายเชื่อมนะครับปลายด้วนนะนี่ครับออกนิดเดียวเนี่ยหมดแล้วนะครับเรากดครั้งเลยก็ได้นะครับผมกดครั้งเลยนะเนี่ยแค่นี้เดี๋ยวผมลองเล่นกระแสขึ้นเอาสุดเลยนะครับกระแสสุดเลยนะเชื่อมนะครับแรงขึ้นนิดนึงแค่นี้ครับเนี่ยโอเคก็ไฟอ่อนนะครับประมาณนั้นแล้วกันนะครับไฟอ่อนนะเนี่ยไม่ได้เลยได้แค่นี้นะครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่เราทดลองเครื่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะปรากฏว่าเครื่องเปิดได้นะครับมีไฟอาร์คนะครับมีไฟอาร์คแล้วก็เชื่อมได้ในเบื้องต้นแต่ว่ากระแสเชื่อมนี่จะเบามากนะครับเดี๋ยวลองอีกสักรอบหนึ่งนะตอนนี้ผมเปิดต่อตรงนะครับต่อตรงแล้วนะต่อตรงเสร็จเราก็จะเห็นจุดที่จะเป็นจุดอาร์คนะผมกดนะครับเนี่ยอันนี้ไฟก็แรงนะไฟแรงอาร์คได้นะครับอาร์คได้นะได้แล้วหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นนี่เราก็ไปเชื่อมพอไปเชื่อมเสร็จก็ไฟก็จะเบานะเบาๆนะครับถามว่าจุดที่จะเสียอยู่ที่จุดไหนอยู่ที่ชุดป้อนกลับนะครับตั้งแต่ชุดป้อนกลับไล่มาจากชุดนี้นะเนี่ยนี่คือชุดป้อนกลับนะครับหลังจากที่หน้าเครื่องเรานะครับดูตามนี้นะพอเราเชื่อมเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเรากดเชื่อมหรือกดอาร์คอะไรต่างเนี่ยก็จะมีไฟป้อนกลับมา3เส้นนะครับชุดนี้นะ3เส้นวิ่งขึ้นมาตัวนี้นะครับไอคอนเนคเตอร์จุดนี้นะครับคอนเนคเตอร์จุดนี้ก็จะมีกราวหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็ไฟที่ป้อนให้กับพินที่4นะครับของแผงตั้งนะแล้วก็พินที่6ของแผงตั้งนะครับซึ่งเราก็ดูในส่วนของวงจรนะครับดูในส่วนของวงจรทำความเข้าใจในส่วนของวงจรตรงนี้คือแผงตั้งนะครับตรงนี้ก็คือคอนเนคเตอร์จุดที่เป็นจุดป้อนกลับที่ผมแสดงให้ดูเมื่อกี้นะครับก็จุด CN1 ตรงนี้ CN1 นะครับวิ่งมาเป็น CN2 ตรงนี้ก็จะเป็น CN2 โดยประมาณนี้นะครับจากนั้นเนี่ยเมื่อเราพิจารณานะครับ CN2 ก็คือจุดนี้นะจุดนี้คือจุดนี้หรือว่าจุดนี้นั่นเองนะเรามองถึงจุดนี้มาเป็นหลักนะครับจากจุดนี้นะครับจากจุดนี้เนี่ยเขาก็จะมีสาย3เส้นที่1เนี่ยหนึ่งใน3เส้นเนี่ยจะมีเส้นหนึ่งที่เป็นกราวนะครับเส้นที่2ตรงกลางนะครับตรงกลางก็จะวิ่งเข้าพินที่4นะครับเส้นที่1คราวนี้จุดที่1คราวนี้จุดที่1นะครับเป็นตัวการสำคัญเลยถ้าไฟอ่อนนะไฟอ่อนในจุดที่1เนี่ยมีมาไหมนะครับมีมาเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะผ่านซีเนอร์ 8.2 โวลต์2ตัวหรือบางทีอาจจะเป็น1ตัวนะครับแล้วก็มีเป็น1M418 ก็แล้วแต่เครื่องนะครับแต่ส่วนมากก็จะเป็นซีเนอร์ลักษณะนี้นะจากนั้นก็จะวิ่งมาที่เจ้าตัวทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์เล็กๆตัวหนึ่ง8050แล้วก็จะมีแรงดันไฟเข้ามา12โวลต์นะครับ12โวลต์นี่เป็นไฟเมนหลักครับ12โวลต์12โวลต์เนี่ยจะมากจะน้อยเนี่ยจะเข้ามากเข้าน้อยจะอยู่ที่1ไฟป้อนกลับชุดนี้เข้ามา2จะอยู่ที่CN3 คือวอลลุ่มครับจะอยู่ที่วอลลุ่มถ้าวอลลุ่มอนุญาตหรือว่ายอมให้ไฟไหลผ่านได้มากเนี่ยก็คือทรานซิสเตอร์ตัวเนี้ย12โวลต์เนี่ยให้ไฟไหลผ่านจากขา E ได้มากได้น้อยเนี่ยก็จะอยู่ที่วอลลุ่มนะครับสมมุติว่าไฟเข้า12โวลต์
ไฟเข้า12โวลต์แต่ไฟ12โวลต์จะไหลมาที่ขา E ได้มากหรือน้อยเนี่ยก็จะอยู่ที่ขา B ด้วยนะครับอยู่ที่ขา B ผมสมมุตินะปกติไฟจะมา12โวลต์ที่ขา C ตรงนี้นะครับที่ขา C นะจากนั้นเนี่ยไฟก็จะผ่านมากหรือน้อยเนี่ยจะอยู่ตรงขา3นี่ประมาณสัก5โวลต์6โวลต์หรืออาจจะเป็น10กว่าโวลต์โดยประมาณนี้ครับไฟจะไหลมากไหลน้อยเนี่ยประเด็นที่1จะอยู่ที่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก่อนว่าทำงานได้ไหมประเด็นที่2คือมีไฟมาเลี้ยงไหม12โวลต์มาเลี้ยงเข้าตรงนี้ไหมถ้ามาแล้วเรามาวัดที่วอลลุ่มตรงนี้ขาที่3นะครับขาที่3ต้องมีไฟไม่ต่ำกว่า5โวลต์6โวลต์ครับจากนั้นเนี่ยเมื่อเราหมุนวอลลุ่มหรือว่าปรับกระแสให้แรงขึ้นเนี่ยไฟจากขา2ตรงนี้จะวิ่งออกจากวอลลุ่มครับแล้วก็จะผ่านทิมเมอร์ตัวหนึ่งจะวิ่งเข้ามาที่พิน6จะต้องมีไฟอยู่ที่ 0-3 โวลต์โดยประมาณนะครับ 0-3 โวลต์นี่แรงมากแล้วนะครับจากไฟ12โวลต์นะก็จะลดทอนลงมาเหลืออยู่แค่ประมาณไม่เกิน3โวลต์โดยประมาณนี้ครับถ้าบิดเต็มที่ถ้าหมุนเต็มที่วอลลุ่มจะอยู่ตรงพิน6จะอยู่ประมาณ6โวลต์ครับเราจะเริ่มทดสอบจากจุดไหนจากวอลลุ่มตรงนี้เลยจากซ็อกเก็ตวอลลุ่มตรงนี้นะครับซ็อกเก็ตวอลลุ่มตรงนี้ก็ตรงนี้เลยนี่ครับอยู่ตรงนี้เลยนะสายสีเหลืองจะเป็นไฟ12โวลต์เข้ามาด้านนี้นะครับอาจจะเป็นไฟ12โวลต์จากสายสีเหลืองนะสายสีน้ำเงินเป็นจุดออกสายสีดำเป็นสายสีแดงเป็นไฟเป็นกราวเป็นลบนะครับเราลองดูครับคราวนี้ลองดูนะเราก็เช็คไปด้วยกันครับผมเปิดเครื่องเลยนะเปิดเครื่องแล้วนะผมบิดวอลลุ่มให้ที่ต่ำสุดนะจากนั้นเราเช็คไฟเข้าครับไฟเข้าได้เท่าไหร่เดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้กราวนะครับกราวตัวนี้นะกราวเราก็ต่อ7812นะครับไฟเข้าน้อยครับไฟเข้าน้อย 1.9 โวลต์ไฟออกต้องออกไม่เกิน 1.9 โวลต์ครับออกได้แค่นี้ไฟเข้าเท่าไหร่ออกเท่านั้นก็ปกตินะครับแต่จะผิดปกติก็คือไฟที่เข้าวอลลุ่มตรงนี้ไฟน้อยแค่ 1.9 ไฟจาก12โวลต์นะครับแล้วตรงนี้นะครับแล้วทั้งหมดเนี่ยไหลผ่านมาก็จะผ่านมาทิมเมอร์ผ่านวงจรมาเรื่อยๆก็จะมาที่แผงตั้งคือขาที่6ครับเรานับเลย1 2 3 4 5 6คือขานี้ครับขาที่6นะขา6ขานี้นะขา6ขานี้เดี๋ยวนับใหม่นะ1 2 3 4 5 6ขานี้ครับเปิดเลยครับเปิดเครื่องปั๊บขึ้นมาหมุนวอลลุ่มครับวอลลุ่มได้แค่ 0.9 ครับ 0.8 0.9 เนี่ยไฟจาก 1.9 โวลต์นะ 1.9 โวลต์แล้วก็ออกมา 1.9 โวลต์จาก 1.9 โวลต์เขาก็จะผ่านทิมเมอร์ผ่านอะไรต่างๆนานานะครับแล้วก็จะวิ่งมาที่1 2 3 4 5 6พินที่6ครับพินที่6นี่ถ้าปรับสูงสุดนี่ต้องได้อยู่ที่3โวลต์ครับเต็มที่เลยประมาณ3โวลต์แต่นี่เต็มที่เนี่ยเวลาผมหมุนลุ่มขึ้นลงนะครับเขามีการขยับนะก็คือชุดวอลลุ่มชุดอะไรไม่ได้เสียครับมีแรงดันมีอะไรเข้ามาเรื่อยๆนะครับเนี่ยเข้ามาแล้วตั้งแต่0จนถึง 0.8 ต้องได้ประมาณ3โวลต์ไฟมีปัญหาคราวนี้ระบบไฟมีปัญหาครับระบบไฟมีปัญหาจากตรงไหนคราวนี้จากจุดไฟ12โวลต์นี่ครับแล้วก็ทรานซิสเตอร์ชุดนี้ครับมีปัญหาชุดนี้ตั้งแต่ทรานซิสเตอร์นี่ไล่มากลับมาถึงจุดนี้ครับตั้งแต่พินที่1นี่วิ่งกลับมาตรงนี้ขาที่1เนี่ยวิ่งกลับมาตรงนี้มี R มี C อะไรต่างๆวิ่งมาตรงนี้นะครับจนมาเข้าที่พิน3ตรงนี้มีปัญหานะครับเราลองเอาเนี่ยแล้วชุดที่กล่าวมาทั้งหมดอยู่ไหนครับตั้งแต่นี้เลยครับเนี่ยตั้งแต่นี้วิ่งมาR ทรานซิสเตอร์เนี่ยวิ่งมาตัวต้านทานนะครับ1 2 3 4 5ชุดนี้ทั้งหมดเลยครับเนี่ยชุดนี้ทั้งหมดเลยครับมีปัญหาเนี่ยอาจจะเป็นทรานซิสเตอร์มีปัญหาหรืออาจจะเป็นซีเนอร์ช็อตนะครับหรืออาจจะเป็นตัวต้านทานที่มีค่ามากขึ้นหรือขาดเป็นไม่ได้หมดเลยนะครับแต่เท่าที่สังเกตดูก็คือเขาเป็นสนิมเนี่ยลักษณะนี้เขาเป็นสนิมทั้งหมดเลยครับเอาขึ้นหน่อยนึงนะสิ่งที่ผมจะต้องทำคือเปลี่ยนออกให้หมดเลยครับพวกนี้ขาเป็นสนิมทั้งหมดละมีปัญหานะครับมีปัญหานะเนี่ยขาเป็นสนิมแล้วก็วิธีการซ่อมด้วยวิธีการนี้ค่อนข้างจะอันตรายนิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้องมีชุดมอสเฟตอะไรต่างๆทำงานหมดแล้วผ
ผมจะแกะบอร์ดนี้ออกมาจะถอดบอร์ดนี้ออกมานะครับแล้วก็ไล่ตัวต้านทานตรงนี้ดูนะครับแล้วก็ลองซ่อมมาดูเล่นๆก่อนแต่ผมจะเปลี่ยนให้หมดเลยจะต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนตัวที่เป็นสนิมนะเพื่อตัดจบปัญหาตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยเป็นสนิมค่อนข้างจะหมดเลยครับถ้าเห็นอย่างนี้ถ้าเรามีเวลาหน่อยหรืออะไรก็ต้องเปลี่ยนให้ลูกค้าไปนะครับตรงนี้จะได้จบแล้วก็ปิดงานเราด้วยนะครับถ้าถามว่าซ่อมเฉพาะในส่วนที่เสียก็น่าจะได้อยู่หรืออาจจะเสียทั้งหมดตรงนี้แหละเพราะว่าเขาเป็นสนิมครับแรงดันไฟฟ้าอะไรต่างๆก็เลยวิ่งไม่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวแกะออกมานะครับโอเคครับมาต่อกันหลังจากที่ถอดออกมาเรียบร้อยนะครับผมก็ปล่อยไฟเข้ามา24โวลต์นะครับ24ถึง25โวลต์แล้วก็จะมาทดสอบแผงตั้งกันนะครับตอนนี้เปิดแล้วนะเปิดแล้วไฟเขียวติดนะครับไฟเขียวติดเรียบร้อยนะตัวนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาตรวจสอบไฟที่วอลลุ่มตรงนี้คือวอลลุ่มนะครับวอลลุ่มนะไฟเข้าเท่าไหร่ไฟเข้า2โวลต์นะครับ 2.2 โวลต์นะไฟออกตรงนี้ไม่มีอยู่แล้วนะครับไฟเข้าน้อยเกินนะครับแล้วก็จะมีซีเนอร์อยู่2ตัวแล้วก็มี R อยู่ตัวหนึ่งนะครับ1 2 3ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราดูวงจรประกอบไปนะครับวงจรนะวงจรนี่ก็ไฟมาจากชุดนี้ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเราทดสอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้ไม่มีไฟป้อนกลับไม่เป็นไรแต่ปัญหาก็คือไฟ12โวลต์ที่มาจากจุดนี้ครับ12โวลต์แล้วก็ผ่านตัวต้านทานแล้วก็ผ่านซีเนอร์นะครับซีเนอร์พวกนี้มีปัญหาไหมถ้ามีปัญหาก็จะดึงไฟตรงนี้ลงไปเยอะนะครับก็จะทำให้ทรานซิสเตอร์ทำงานน้อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้ครับตัวที่เป็นปัญหาด้วยเขาขาดไหมหรือว่าความต้านทานเขาสูงหรือต่ำประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะก็จะมีผลกับทรานซิสเตอร์ตัวนี้ด้วยก็ตัวนี้อยู่ตรงไหนครับตัวนี้ก็อยู่ที่ตัวนี้นะครับตัวนี้นะ R10K ตัวนี้ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะก็ตอนนี้เขารับไฟ12โวลต์มาเนี่ยครับเป็น R ที่รับไฟ12โวลต์แล้วก็ข้ามมาเหลือ 2.5 โวลต์นะครับซีเนอร์ก็จะดึงไฟไว้ประมาณ 2.2 2.3 โวลต์นะครับเนี่ยซีเนอร์อาจจะมีปัญหาเองหรือว่าตัวต้านทานมีปัญหานะครับก็เลยทำให้ที่ทรานซิสเตอร์ตรงนี้ทำงานได้น้อยลงนะครับไฟก็เลยเข้าแค่ 2.5 ก็เดี๋ยวผมขอตรวจสอบตัวต้านทาน R ตัวนี้เราลองดูครับลองดูว่า R ตัวนี้ค่าเขาจะเท่าไหร่ที่เราอ่านดูนะครับแล้วก็ดึงขึ้นมาจะเป็นยังไงนะครับก็แต่ว่าผมมีโครงการก็จะเปลี่ยนทั้งหมดอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวลองซ่อมเล่นๆดูก่อนว่าตัวไหนจะเสียนะครับโอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่เปลี่ยนตัวเสียออกนะครับตัวเสียนะมีทั้งหมดอยู่น่าจะ 1-2 ตัวนะครับก็คือเป็นซีเนอร์ไดโอด 8.2 โวลต์นะครับตัวนี้หักไปนะวัดขึ้นทั้ง2นะครับน่าจะรั่วนะผมก็ไม่ได้วัดต่ออีกมันตัวที่จะเสียเนี่ยจะมีอยู่ 2-3 ตัวเท่านั้นเองครับมีซีเนอร์2ตัวนี้แล้วก็มีตัวต้านทานนี้ตัวเดิมนะครับผมก็ถอดออกด้วยถอดออกทั้งหมดอยู่1 2 3เพราะว่าเราตีกรอบแล้วว่าตัวที่เสียนี่จะมี1 2 3ตัวนี้นะครับแล้วก็ทรานซิสเตอร์เท่านั้นเองโดยประมาณนี้นะครับซึ่งทรานซิสเตอร์นี่ก็ไม่น่าเสียเพราะว่าเขาก็ปล่อยไฟผ่านไปอยู่นะครับเดี๋ยวดูวงจรนะครับวงจรเรานะวงจรเนี่ยตัวนี้เป็นไฟป้อนกลับนะครับไฟป้อนกลับวิ่งผ่านผ่านอะไรมานะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยตัวที่เรามุ่งก็คือจะมีไฟ12โวลต์ครับผ่านต้นทานมาซึ่งตัวจริงของตัวนี้ก็คือตัว 10K นะครับผ่านต้นทาน 10K มาแล้วก็จะไหลเข้าไปที่ขา B นะครับแล้วก็มีซีเนอร์2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้ที่เปลี่ยนออกไปนะถ้า2ตัวนี้ไม่เสียR ก็อาจจะยืดค่ามากขึ้นมากกว่า 10K นะครับจะทำให้ไฟเนี่ยไหลเข้ามาน้อยมากนะครับแล้วเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ที่ขา3ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นซ็อกเก็ตตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้นะขา3ตรงนี้นะครับขา3ตรงนี้ผมวัดได้อยู่ที่2โวลต์2โวลต์ก็แสดงว่าไฟมา12โวลต์จริงไฟมา12โวลต์มาจากตรงนี้นะครับผ่าน R ตรงนี้มาด้วยนะผ่าน R มาแต่ว่ามาอยู่ที่ขานี้ได้ 2.5 ไฟก็ออกตรงนี้ได้แค่2โวลต์มันทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะทำงานได้มากได้น้อยเนี่ยจะขึ้นอยู่ขา B ตรงนี้ครับขา B ตรงนี้เป็นหลักนะหมายความว่าไฟ12โวลต์วิ่งเข้ามาจะไหลออกได้มากเนี่ยได้มากกว่า2โวลต์ก็ต้องอยู่ที่ขา B ตัวนี้ขา B ตัวนี้ก็ต้องมีไฟมากด้วยไฟก็เลยจะต้องไหลมากด้วยนะครับไฟตัวนี้ไหลมาที่ 2.5 โวลต์ก็เลยออกแค่2โวลต์โดยประมาณ 2.2 โวลต์เข้า 2.5 ออก 2.2 โดยประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวในหลักที่ดึงไฟลง1มีตัวต้านทานตัวนี้ที่ต้านไฟไว้2มีซีเนอร์ไดโอด2ตัวนี้หรืออาจจะเป็นตัวนี้หรืออาจจะเป็นตัวนี้ที่
รั่วนะครับที่รั่วแล้วก็ดึงไฟลงเยอะไปหน่อยประมาณนี้จะมี1 2 3เท่านี้เองนะครับเราจะทดสอบด้วยการลอยซีเนอร์ออก1 2ลอยออกเลยถ้าลอยออกปั๊บแล้วไฟโผล่ตรงนี้ได้10 กว่าโวลต์นี่ถือว่าทรานซิสเตอร์ทำงานได้ตัวต้านทานทำงานได้ครับประมาณนี้นะเราก็ทดสอบอย่างนี้ก็ได้หรือว่าเราจะเปลี่ยน1 2 3ตรงนี้เลยก็ได้แต่นี้ผมไม่ได้เปลี่ยนผมก็คง R ตัวนี้ไว้นะครับคง R ตัวนี้ไว้แต่เอาทรานซิสเตอร์เอาซีเนอร์2ตัวนี้ออกนะครับ 8.2 โวลต์ใส่เข้าไปนะครับลองดูครับคราวนี้จะได้เท่าไหร่นะลองดูนะผมเปิดไฟเข้ามานะครับนิดนึงนะครับไฟติดแล้วนะเราสังเกตนะครับตัวต้านทานตัวนี้คือ 10K เขารับไฟ 12 โวลต์มาจากตรงนี้นะครับรับมานะ12 โวลต์นะครับรับมา 12 โวลต์ผ่านจาก R10K ตัวนี้มาจะอยู่ที่ 8 โวลต์ขึ้นไปแล้วครับมากแล้วนะก่อนหน้านั้นน่ะอยู่ที่ประมาณ 2.5 โวลต์อยู่เพราะอะไรครับอยู่เพราะซีเนอร์2ตัวนี้มีปัญหาตัวใดตัวหนึ่งนี่แหละมีปัญหานะครับเราก็ดึงออกไปเลยนะครับดึงไปเลยนะเขาก็เลยดึงไฟลงครับเขาดึงไฟลงนะเนี่ยตัวนี้นะครับ8 โวลต์ได้นี่ก็ได้ประมาณ8 โวลต์มี2ตัวนี้นะครับแต่ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนใหม่หมดแหละแต่ผมพาทุกคนซ่อมดูก่อนว่าเราจะซ่อมได้ไหมนอกจากเปลี่ยนแล้วนะครับโอเคไฟมา8 โวลต์แล้วนะครับไฟมา8 โวลต์ไฟเขาจะวิ่งเข้ามาที่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับเข้าขา C นะครับไฟ12 โวลต์จะเข้าขา C ไฟ12 โวลต์ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าจิ้มถูกไหมนี่12 โวลต์12 โวลต์เข้าขา C ตรงกลางเป็นขา B ซึ่งตรงกลางเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับไฟเข้า8 โวลต์ออกขา E ครับขา E เมื่อกี้ออก 2.2 คราวนี้ออกเท่าไหร่คราวนี้ก็ออกประมาณ7 โวลต์ครับเข้า8 โวลต์เข้า8 โวลต์ออก7 โวลต์จะดรอปลงนิดนึงตอนแรกเข้าอยู่ที่ 2.5 ออก 2.2 เพราะฉะนั้นวิ่งมาตรงนี้ก็จะได้จาก 2.2 ขึ้นมาเป็น7 โวลต์ครับ7 โวลต์เขาก็จะปรับเข้าไปแล้วก็จะไปโผล่ที่พินที่6นะครับโดยวอลลุ่มตัวนี้ผมก็เอามาเผื่อแล้วลองไปด้วยกันครับยังไม่ได้ลองปรับก่อนนะนี่เลยนะเสียบจิ๊กเข้าไปนะครับเสียบเข้าไปเลยเสียบจากหน้าเครื่องเข้าไปครับเราทดสอบแบบนี้จะง่ายที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดเป็นไฟ24ครับไม่ต้องมีไฟป้อนกลับจากชุดนี้ก็ได้นะครับลองดูครับขาสีเหลืองขาที่3นะผมฟันเข้าไปเนี่ยครับ7 โวลต์มา7 โวลต์นะมา7 โวลต์แล้วเปิดหนังสือนะครับเปิดหนังสือดูวงจรนะบางคนถามผมว่าหนังสือคู่มือผมเนี่ยซ่อมเครื่องนั้นได้ไหมเครื่องยี่ห้อนั้นได้ไหมผมว่าซ่อมไม่ได้ครับเพราะว่าผมมีแค่วงจรนี้พื้นฐานพื้นฐานตรงนี้แหละครับที่ผมซ่อมจะบอกว่าซ่อมหากินมาเป็น10 20 30เครื่องจะเครื่องยี่ห้อไหนก็ตามถ้าเป็น3 บอร์ดก็จะเป็นลักษณะนี้ครับคราวนี้ผมจิ้มที่ขา3แล้วนะขา3ตอนนี้มีไฟประมาณ7 โวลต์แล้วครับจาก 2.2 โวลต์นะแล้วเราจะปรับวอลลุ่มครับปรับวอลลุ่มเข้าไปผ่านเข้าไปเท่าไหร่ผมไม่สนใจนะเราลองวัดขา2ผ่านเข้าไปเท่าไหร่ลองวัดขา3ขา2ดูนะครับลองดูนะปึ๊ดเข้าไปนะครับได้7 โวลต์ได้7 โวลต์นะได้7 โวลต์ผมหมุนวอลลุ่มครับวอลลุ่มอยู่ตรงนี้นะ7 โวลต์นะออกครับคราวนี้ออกนะหมุนวอลลุ่มไว้ต่ำสุดก่อนออกครับออกเท่าไหร่ตรงกลางนะปรับเลยครับคราวนี้ปรับปื๊ดเข้าไปเข้า7 โวลต์ออก7 โวลต์เข้าเท่าไหร่ออกเท่านั้นนะครับ 7.42 เข้า 7.42 ออก 7.42 เต็มที่เลยครับอันนี้เขาต่อแบบไม่มีโหลดอะไรเขาก็จะเข้าแล้วก็ออกประมาณนี้แล้วสุดๆนะครับเมื่อทั้งหมดเข้าไป7 โวลต์เราจะวัดตรงไหนครับคราวนี้วัดที่พินที่6ของแผงตั้งนะครับผมจัดก่อนนะคราวนี้ผมก็จะมาวัดพินที่6ของแผงตั้งจะได้0 ถึง 3 โวลต์ไหมอันนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะลองดูนะครับจะได้ไหมผมก็ยังไม่ได้ลองดูก่อนเลยนับเลยครับพินที่6 1 2 3 4 5 6นะครับบิดวอลลุ่มลงก่อนนะบิดวอลลุ่มลงก่อนลองดูนะตรงนี้0นะ0นะครับ1 2 3 4 5 6พินที่6อยู่ตรงนี้ครับผมหมุนวอลลุ่มนะหมุนวอลลุ่มจะได้3 โวลต์ไหมหมุนครับตึ๊ดนี่ 3.6 ด้วยซ้ำแรงมากนะครับ
หนังสือผมบอกประมาณ3โวลต์อันนี้ประมาณ 3.6 โอเคถือว่าใช้ได้แล้วอาจจะแรงมากด้วยนะครับแรงมากแรงน้อยคราวนี้เราก็จะมาปรับที่ทิมเมอร์ตัวนี้ครับทิมเมอร์ตัวนี้จะลดไฟตรงนี้ลงนะครับแต่ว่าตอนนี้เขามาปกติยังไงก็เท่านั้นนะครับปรับลงครับปรับลงเลยปรับลงปั๊บจะได้ประมาณเท่านี้ปรับขึ้นนะครับปรับเร่งขึ้นจะอยู่ประมาณ 0-3 โวลต์โดยประมาณนี้นะครับถือว่าผ่านนะครับมาถึงตัวนี้ได้3โวลต์ได้ 3.6 โวลต์แต่ไฟเข้าเท่าไหร่ไฟเข้า7โวลต์ไฟออก7โวลต์เนี่ยครับประมาณนี้นะแล้วก็ดรอปแล้วก็ผ่านตัวต้านทานผ่านอะไรมานี่ถึงจะได้6โวลต์ครับ6โวลต์ถึงจะได้3โวลต์ประมาณนี้ครับนั้นดูวงจรครับสลับกันไปสลับกันมาหลายๆรอบเพราะฉะนั้นอาการนี้ก็คือไฟอ่อนไฟอ่อนเชื่อมแล้วมีสะเก็ดหรือว่าอาจจะไม่มีสะเก็ดก็ตามนะครับมีไฟออกหน้าตู้ธรรมดาแต่ว่าวัดกระแสแล้วเนี่ยเอาไปเชื่อมนี้อ่อนมากนะครับงั้นไฟจะเข้าตรงนี้12โวลต์เครื่องทั่วไป12โวลต์ผ่านเท่าไหร่ไม่รู้ล่ะเราต้องมาวัดตรงนี้ประมาณ7โวลต์8โวลต์นะครับแล้วออกจากตรงนี้ออกเท่าไหร่ไม่รู้นะครับออกเท่าไหร่ไม่รู้แต่ต้องมาวัดตรงนี้ได้ประมาณ 0-3 โวลต์เขาก็จะผ่านตัวต้านทาน1ตัวผ่านทิมเมอร์นะครับจะผ่านอะไรก็ตามของเขานะครับตรงนี้ต้องได้ประมาณ 0-3 โวลต์โดยประมาณนี้ถ้าเครื่องที่เป็นแผงตั้งจะอยู่เท่านี้ครับประมาณเท่านี้นะแต่ในตัวอย่างเราได้ 3.6 โวลต์อาจจะถ้าเปิดจริงๆอาจจะดรอปลงกว่านี้นิดนึงนะครับอาจจะอยู่ที่เท่านี้หรือ 3.6 โวลต์ก็ไม่ว่ากันนะครับลองตรวจสอบนะครับถ้าเครื่องไหนที่ไฟอ่อนนะถ้าจุด A เนี่ยไฟอ่อนผมจะบอกเลยไฟอ่อนถ้าจุดเป็นจุด B ครับถ้าเป็นจุด B นี่ถ้าไฟแรงมาดูจุด B มาดู B ตรงนี้อธิบายได้อย่างไรว่าเวลาที่เราเชื่อมครับเวลาที่เราเชื่อมจะมีแรงดันป้อนกลับหรือว่ากระแสหรืออะไรต่างๆเนี่ยมีแรงดันป้อนกลับมาให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานได้มากหรือน้อยเขาจะเป็นไฟลบดึงตัวนี้ลงให้ตัวนี้ทำงานได้มากหรือน้อยให้ไฟ12โวลต์เนี่ยที่เราวัดตรงนี้ได้ประมาณ7โวลต์เนี่ยไม่ให้ถึง7โวลต์อาจจะ3โวลต์4โวลต์3อะไรประมาณนี้ปรับ0 ถึง 7โวลต์ครับปรับขึ้นลงเมื่อขา B ตัวนี้ได้รับไฟมากหรือน้อยเนี่ยถ้ารับไฟมากไฟก็ออกมากถ้ารับไฟน้อยไฟก็ออกน้อยเราดูจากตัวอย่างเมื่อกี้ตรงนี้ผมวัดได้ 2.5 ไฟออก 2.2 ตรงนี้วัดได้7โวลต์7โวลต์กว่าไฟก็ออก7โวลต์ก็แสดงว่าไฟมากไหลมากไฟน้อยไหลน้อยนะครับแต่ไฟทั้งหมดจะไหลอยู่ที่ประมาณ12โวลต์เขายิงตรงมาท่านนี้นะครับอันนี้น่าจะซ่อมเสร็จแล้วตอนนี้ผมน่าจะซ่อมเสร็จแล้วประกอบเครื่องก็น่าจะเชื่อมได้ปกตินะครับแต่ว่าผมจะเปลี่ยนตัวทานทั้งหมดนะจะเปลี่ยนทั้งหมดนะครับเปลี่ยนเท่าที่เปลี่ยนได้เพราะว่าดูแล้วมีหลายตัวอยู่ที่เป็นสนิมนะครับเป็นสนิมนะโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จแล้วเราก็จะมาทดลองกันอีกสักรอบครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาดูด้านในกันนะครับก่อนที่จะทดลองเชื่อมนะผมก็เปลี่ยนในหลายส่วนนะครับก็จะมีในส่วนนี้นะครับส่วนนี้นะส่วนนี้ก็ของใหม่นะครับเปลี่ยนไปนะครับอันนี้ก็ใหม่หมดเลยนะด้านหลังด้วยก็ประมาณเท่านี้นะครับโอเคนะเรียบร้อยนะครับคราวนี้เราลองมาวัดไฟดูนะครับผมจะวัดที่จุดออกเลยนะครับตรงสีน้ำเงินตรงนี้นะครับเส้นสีน้ำเงินนะจุดออกนะครับก็ดูที่มิเตอร์นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงจัดระเบียบไว้นะครับน่าจะพอมองเห็นนะครับเปิดนะครับเปิดปั๊บเข้าไปตอนนี้ก็เราเร่งวอลลุ่มนะครับเร่งวอลลุ่มนะดูที่มิเตอร์นะครับเร่งวอลลุ่มลงไปนะครับจะอยู่ที่ประมาณ7โวลต์นะครับไฟออกสูงสุดอยู่ที่7.36 นะครับประมาณ7โวลต์นะจากที่ออกอยู่ประมาณสัก 1.9 นะครับตั้งแต่เริ่มต้นคลิปเลยนะเนี่ยไฟออก7โวลต์ไฟเข้าเท่าไหร่เราดูครับไฟเข้า7โวลต์นะครับไฟเข้า7โวลต์ 7.3 นะครับ 737 ไฟเข้าเท่าไหร่ไฟออกเท่านั้นโดยประมาณนั้นนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวปิดนิดนึงคราวนี้ต่อมานะครับเราก็จะมาดูในส่วนของพินที่6พินที่6ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับพินที่6นะอยู่ประมาณตรงนี้นะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวลองดูนะครับลองวัดดูนะผมปิดก่อนต้องหลายสเต็ปหน่อยเพราะว่าใช้อีกมือหนึ่งนะครับก็จะอยู่ที่1 2 3 4 5 6พินที่6อยู่ตรงนี้นะครับพินที่6อยู่ตรงนี้ประมาณนี้นะเดี๋ยวเปิดนะครับอันตรายหน่อยนะครับตรงนี้
พินที่6นะครับเดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6พินที่6พิน6ตอนนี้ได้0นะผมปรับมิเตอร์ไว้ที่ต่ำสุดนะครับได้0นะคราวนี้ผมจะหมุนขึ้นนะครับต้องขออภัยนะใช้มือเดียวนะครับตอนนี้ผมหมุนขึ้นสุดเลยนะครับ1 2 3 4 5 6อยู่ตรงนี้ครับได้อยู่ที่ 3.1 โวลต์นะครับก็สูงสุดอยู่ประมาณ3โวลต์นะก็ตามที่คู่มือหรือว่าหนังสือผมได้เขียนไว้นะครับตอนที่เราทดลองก็อยู่ประมาณ 3.5 3.4 อะไรประมาณนี้อันนี้พอเขาต่อโหลดเสร็จก็จะต่ำลงนิดนึงนะครับก็อยู่ที่ประมาณ3โวลต์นะครับคราวนี้มาทดลองเชื่อมกันครับการทดลองเชื่อมนี่มันเป็นระบบติ๊กเราก็จะเชื่อมแบบเป็นติ๊กเลยก็ได้นะครับก็ใช้ทูบธรรมดาเชื่อมนะแต่ว่าเราก็จะกดเครื่องติ๊กให้ทำงานเลยนะครับกดระบบให้ระบบอาร์กอนทำงานไปด้วยก็ได้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงหากระดาษมาปิดไว้หน่อยนะครับนี่นะผมก็จะกดที่ติ๊กนะเบาๆก่อนกดที่ติ๊กลักษณะนี้นะครับนี่นะเดี๋ยวโฟกัสเป็นที่ชิ้นงานนะครับโฟกัสเป็นที่ชิ้นงานนะเนี่ยครับอันนี้ต่ำสุดนะเนี่ยต่ำสุดนะเร่งกระแสนะครับสัก100 แอมป์นะผมกดติ๊กแช่เลยนะครับนี่ครับก็จะเริ่มได้นะครับประมาณนี้นะเอาสูงสุดครับสูงสุดลดนะครับลดลงสูงสุดต่ำสุดได้นะครับก็ถือว่าปรับได้ในเบื้องต้นนะครับอาจจะยังไม่แรงมากเพราะว่าต้องลองเป็นเครื่องติ๊กดูนะครับประมาณนี้นะมาสรุปกันอีกนิดนึงนะครับ i w e l t e c 200นะครับอาการเชื่อมไฟอ่อนนะครับหรือว่าไฟเบาๆนะผมก็ทำอะไรไปบ้างผมก็ตัวหลักๆจริงๆที่เสียก็คือตัวซีเนอร์นะครับ2ตัวนี้นะครับอาจจะรั่วแล้วก็ดึงไฟลงนะครับเพราะฉะนั้นส่วนที่เวลาที่เราตรวจซ่อมนะครับเราก็มาเช็คที่วอลลุ่มก่อนอันดับแรกเลยมาวัดไฟที่สายสีเหลืองตรงนี้จะมีไฟประมาณสัก 6-7 โวลต์นะครับแล้วก็สายสีน้ำเงินไฟเข้า6โวลต์นะครับไฟออกก็ประมาณ6โวลต์นะครับโดยประมาณนี้นะจากนั้นเขาก็จะวิ่งไปที่เจ้าตัวแผงตั้งขาที่6นะครับขาที่6จะได้ประมาณ 0-3 โวลต์ถ้าปรับวอลลุ่มแล้วนะครับถ้าไม่ได้นะครับไม่ได้เราก็มาดูชุดป้อนกลับชุดนี้นะครับด้านหน้าแผงด้านนี้นะครับแล้วก็สายป้อนกลับประมาณนี้นะครับแต่ตรงนี้เป็นระบบติ๊กนะครับเป็นระบบติ๊กนะมี2ระบบเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะตรวจซ่อมระบบติ๊กเราก็ต้องทำให้ระบบติ๊กทำงานด้วยนะครับหรือไม่ก็ต้องตรวจสอบในส่วนของระบบ MMA ปกติให้ทำงานได้ก่อนนะครับก็ส่วนรายละเอียดก็ลองย้อนศึกษาในคลิปให้ละเอียดดูดีๆนะครับแล้วก็จะมีวงจรมีอะไรต่างๆนะครับก็จะพอได้เป็นแนวทางในการตรวจซ่อมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ